ครับผมลูกค้าสั่งปั๊มไปนะครับแจ้งว่าปั๊มมีปัญหาแรงดันไม่มีนะครับก็ทำการดูแลให้นะครับแล้วก็ใส่เป็นสาย10มิลนะครับก็ส่งงานนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะไม่มีแรงดันไหมนะครับรับประกันเคลมให้ทุกตัวนะครับนี่นะครับไม่รั่วไม่ซึมนะเดี๋ยวดูทิ้งไว้ก่อนเพราะว่าไม่มีกันย้อนลูกค้าบอกว่าลมไม่ขึ้นลมขึ้นแค่30ไม่มีอาการรั่วจากช่างทีนะครับโอเคนะครับนี่นะสำคัญเลยนะคะมาร์คที่มาร์คไปนะลูกค้าถ้าเกิดว่าเอาไปเปิดใช้นะคะแล้วเกิดพบปัญหานะลูกค้าอย่าเปิดอย่าขยับนะคะอย่าถ้ามาร์คมันเปลี่ยนตำแหน่งนะคะต้องลูกค้าต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเองเนาะ